าศจะจุดบังไฟจุดต้นเกี้ยต้นแปลกกองหลัวกองฟืนจุดเตียนจุดเตียนยายเต็มเลยแถวเนี่ยยายเต็มเนี่ยเต็มแล้วจุดละต้นเกี้ยจุดเธอติดจุดเธอติดจุดเธอติดก่อนไฟบังไฟแขนกระบอกบังไฟกระบอกที่สอง ก
ดนตรีแผนกดนตรีนี่คนถ่ายไม่ได้เข้ากล้องนะเพราะว่าถ่ายให้คนอื่นไว้ก่อนนี่โคมไฟลอยโคมไฟลอยกระบอกที่3จบรายการ